อ๋มาแล้วค่ะวันนี้คลิปนี้คุณแม่จะมาเป่าสลามให้ทุกคนได้ดูกันไม่ได้ทำสลามนะคะคลิปนี้คุณแม่ไม่ได้ทำสลามนี่คือสลามที่เรามีบางกระปุกจะซ้ำสีกันนะคะเพราะว่าบางทีคุณแม่ทำเยอะแล้วเขาจะแบบมันไม่มีที่เก็บก็เลยเก็บใส่กระปุกแบบนี้ก็เลยแบ่งไว้2 4 6 8 9แล้วก็10ต้องขอเช็คดูหน่อยว่าสลามที่ตัวเองทำเป็นสลามหรือเปล่าแล้วเวลาหยอดกระปุกเข้าไปนี่ก็หยอดยากด้วยนะจะบอกให้เนี่ยจะเป็นสลามตกอยู่ถ้าติดเนี่ยแม่จะไม่แปลกใจเพราะว่าคุณแม่ไม่ได้ล้างกระปุกมันเป็นกระปุกที่คุณแม่ใช้ใส่ขนม M&M อย่างนี้เห็นไหมคะยืดดึงเดี๋ยวเราจะมาเป่าสลามให้ทุกคนได้ชมกันว่าสลามของคุณแม่ที่ทำเนี่ยเป็นยังไงเริ่มได้ไงอันนี้แม่ไม่ได้นวดอ่ะว่ายากจริงอุ้ยติดไหมเนี่ยติดเหมือนติดปากเลยอะค่ะดีว่าหอม ต่อไปมาลุ้นสีกันแม่อ้าวเอาใหม่นะมีไหมมีค่ะสลามใสแล้วก็อันนี้สีอะไรมาลุ้นเขาเป็นสลามให้แม่ไหมล่ะเด็กๆเอ้ยโอเคใช้ได้ว้าวอันนี้เก่าเก็บขอนวดนิดนึงเวลาเราซื้อหลอดเพื่อจะเป่าสลามนะคุณแม่จะบอกให้ซื้อหลอดที่เป็นแบบตัวงอแบบนี้ได้เพราะว่าเราจะได้ไม่สับสนว่าอันไหนข้างไหนที่เราจิ้มสลามอันไหนคือจิ้มปากเราดูนะจ๊ะเด็กๆจ๋าแล้วได้ใช้ได้คุณแม่บอกว่าใช้ได้โอเค1 2เอามานะคะคลิปนี้จะยาวหน่อยนะเพราะว่าเอากี่สีดีเอากี่กระปุกดีคลิปนี้เพราะว่าเดี๋ยวคลิปยาวไปคุณแม่จะให้เมื่อกี้1สีส้มไปแล้วใช่ไหม2เนี่ยสีเกล็ดสีน้ำเงินแล้วก็อีกอันนึงอันนี้มาลุ้นว่าเป็นสีอะไรแล้วมาเป่าคุณแม่เป่าให้ดูส่วนอันนี้แม่จะทำแบบนี้ให้ดูได้ไหมเวลาเขาออกกล้องเขาจะไม่ชัดเนาะเพราะว่าเขาเป็นสีใสอะคือจริงๆอันนี้คือสลามสีใสนะแต่ว่าใส่เกล็ดวิ้งสีน้ำเงินโอเค next น้ำลายกระเด็นปากกระปุกปากกว้างเก็บสลามง่ายอะแม่คัดอันนี้สีมาใช่ไหมต้องลุ้นแล้วล่ะแม่ทำไมทำสลามสีใสเยอะจังเลยล่ะอันนี้ก็ใสอันนี้ออกสีชมพูเทเลยค่ะทำไมเละอย่างนี้ล่ะลูกเขาเป็นสลามนะเนี่ยอันนี้ต้องนวดนานแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเหมือนเขาไม่เซ็ตตัวแม่ขาลูกมา
หยอกน้ำปลาปรุงอาหารอยากได้อันนี้โอเคเมื่อกี้ไปกี่หยดแล้วก็ไม่รู้ไม่ได้นับอย่าติดอีกนะลูกเมื่อกี้เหมือนแบบว่าสลามแม่ไม่เซ็ตตัวแล้วก็จะเละเลยอะแล้วคุณพ่อกับคุณลูกก็ไปว่ายน้ำด้วยนะเนี่ยฟ้าร้องกลุ่มอยู่ได้แล้วนะคะปั้นจนสีใสเป็นสีขาวหมดแล้ว1 2ดึงไม่ไหวแล้วเอาใหม่เป่าดีกว่าได้แหละความที่เป็นสนามก็จะยืดดึง2หมดเร็วจังยังไม่เป่าเลยบ๊ายบายพอแล้วเดี๋ยวคลิปยาวเกินไปน้องไม่สนุกอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Lovely Channel ติดตามเราได้ที่เพจ Lovely Channel เช่นกันนะคะ